วันนี้ครับอร่อยแบบผลิตภัณฑ์แม่ประนอมผมจะทำเมนูทะเลแซ่บเอาใจสาวกอาหารทะเลรับรองแซ่บโดนใจมากๆครับนำกุ้งหอยและปลาหมึกนะครับเสียบใส่ไม้จะได้ทานง่ายครับและนำลงไปลวกในน้ำเดือดๆให้สุกนำมาเรียงจัดใส่จานให้สวยงามครับแล้ววันนี้ผมใช้น้ำจิ้มอาหารทะเลตราแม่ประนอมขวดนี้แหละครับที่จะเพิ่มรสชาติความแซ่บเผ็ดอร่อยเข้ากันให้มากยิ่งขึ้นครับราดน้ำจิ้มลงไปให้ทั่วๆเลยครับเมนูทะเลแซ่บพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมตำนานความอร่อยคู่ครัวไทย